ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินบ่ได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเสียงแบบฮัลโหลสวัสดีครับซีสวัสดีซีได้ยินเสียงที่พี่พูดไหมตอบกลับพี่หน่อยได้ยินโอเคหายไปนานเลยหายไปเป็นเดือนไม่ได้ไลฟ์หายไปเป็นเดือนที่ไม่ได้ไลฟ์มันมีเหตุผลในการหายไปอยู่คืองี้ช่วงที่ผ่านมาพี่ไปนั่นไปทำสิ่งที่เรียกว่าวิจัยมามหาลัยก็เงี้ยแหละครับผมมันต้องมีการวิจัยนะครับผมเออเนี่ยแหละหายไปเป็นเดือนเนื้อเรื่องเกมถึงไหนแล้ววะใช่วิจัยมันคือมันเป็นวิชาของมหาลัยวิจัยมันคือแบบเหมือนไปศึกษาเรื่องหนึ่งมาเพราะพี่เป็นอยู่พี่เรียนรัฐประศาสนศาสตร์ไม่ได้เกี่ยวกับข้าราชการเยอะมันเลยจะต้องแบบนี่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณฟิล์มใช่คุณฟิล์มจำได้แล้วจำได้ยังจำได้อยู่ความจำยังดีอยู่ซึ่งพี่วิจัยเกี่ยวกับนั่นเรื่องนักท่องเที่ยวก็เลยก็เลยแบบหายไปเป็นเดือนเลยนั่นแหละครับผมก็กลับมาอยู่กับเกมเดิมก็คือ Call of Juarez Gunslinger อันนี้มาเป็น EP ที่2แล้วทีนี้มัน EP แรกจะเกี่ยวกับเรื่องราวของตาลุงคนนี้นี่แหละตาลุงตัวเอกของเราที่เล่าว่าเมื่อก่อนในอดีตเขาก่อนที่จะมาเล่าเรื่องเนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างแต่ก็ตามชื่อนะปกคลิปเลยช่วงบทเรียนใช่แต่เอาจริงนี่พี่ปิดเทอมแล้วนะควรจะไลฟ์ได้ทุกวันแล้วแท้ๆรอคอยมานานใช่ครับขอโทษที่หายไปนานเอ่อคือจริงๆนี่พี่ปิดเทอมแล้วแหละแต่ว่าวิจัยยังไม่เสร็จก็เลยต้องทำส่งจานก่อนแต่ก็นะได้เวลาวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีที่จะมาเล่นเกมนี้เอาล่ะเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะเล่นต่อซึบขึ้นแล้วโอเคครับขึ้นแล้วรอภาพโหลดขึ้นไลฟ์อยู่เนี่ยสตอรี่เหมือนเดิม continue let's go be quick or be dead จงเร็วหรือจะตายแต่เล่นจบก็ไปนอนวันนี้พวกกลับมาให้หาคิดถึงเฉยๆว่าแต่เกมนี้มันเล่นยังไงนะยิงใช่ละ I dodged death many a time ฉันหลบความตายคืนนั้นมาเยอะโอ้โหเดี๋ยวเมาส์เร็วไปหน่อย I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting the bounty on John Wesley อยู่ไหน I thought the Texas Rangers got hard ซินเวอร์ใช้การโกเล่นไรเฟิล That's what they want you to ใช้ believe ใช้ไรเฟิลสิรู้ก่อนเฮ้ยอีกตัวหนึ่งมันยิงจากไหนวะตรงนั้นก็ว่าอยู่ไม่โดนโอ้โหใกล้แค่นี้เอาไรเฟิลแล้วก่อนเยอะพี่ขอบคุณมากสิฉันเข้าไปบาร์เพื่อที่จะแบบไปหาพักพวกที่อยู่ด้านในอะไรประมาณเนี้ยตาแก่แกเล่าเกิดปืนสั้น The very same saloon. Look around and imagine this place painted in blood. เต็มไปด้วยแบบสภาพเละไปหมด Hardin was waiting for me. ฮาร์ดินรอฉันอยู่ที่นั่น
สักครู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บพี่ Wait, I'm jumping the gun here. เอ้ย Let ฉัน me เล่า back ข้าม up ไป and give you เดี๋ยว some background ที on นี้ขอ this. เล่าย้อนแป๊บนึง He deserves that much. ฉัน Don't เขาค you วรได้ think รับ so, เรื่องราว Ben? มากกว่านั้นจริงไหม John Wesley Hardin was a สัก killer. ครู่นะ มีชาย By the มี end, คน he โทรมา confessed to taking the lives of 42 men. เดี๋ยวพี่แป๊บนึงตอนนี้คือแอดธนาคารเราเริ่มวาดเราจ่ายในระบบโอเคได้เดี๋ยวให้ขอบใจมากโจ้ครับผมสวัสดีครับยิงลมใช่เมื่อกี้โอเคเรียบร้อยคุยเสร็จแล้วเดี๋ยวนะโอเคกลับมารีซูม Fathers and husbands, พ่อและ brothers ภรร and ยา sons, men with families who cared about them, ครอบครัวและคนต่าง families who put up money in hopes of finding justice. ผู้คนเหมือนให้ตังค์เพื่อให้ชายคนนี้ไปหาความยุติธรรมคือสมัยก่อนกฎหมายมันยังไม่รวดเร็วเท่าสมัยนี้ He was a bona fide folk hero by then. เขา He เกิด had เป็ a นฮีโร่ master gang of armed มี miscreants อา and ยุ other มีแก๊ง assorted มีอาวุธ thugs. He and his เยอะ men set up camp outside of town. อยู่ And ตั้ง I แคม was ป์อยู่ hoping ข้าง Bob was among them. ๆและฉันหวังว่าบอบเนี่ยอยู่ใกล้ๆเป็นเจ้าของเรื่องราวนี้ Anyway, we got some. That son of a. เฮ้ยไม่ชิ They งหรอก didn't ask why I was there. เขาไม่รู้ว่าฉันไปที่นั่น They knew. พวกมันก็รู้ Most of them were wanted as well. พวกมันทุกคนก็ต้องการเห I มือน figured กัน Hardin was here somewhere, but to get to him, I'd have to get past his gun hands. ฉันก่อน I ที่ฉัน had ไป to หา spill ดิน a lot of blood to find ส out ตรีม Hardin wasn't in that ลงส camp. ตรีมกี่ทุ่มครับ He was Low carousing in steam. town with his ก็ closest ตอนนี้ friends. ถึงประมาณ4 ทุ่มผมก็เลิ Hardin's กแล้ววัน boys นี้ apparently didn't want me to reach the Bull's Head. วันชิ Some were hightailing it into town to inform their FA of my unwelcome presence. คือแบบการที่ฉันมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับพวกมันเลยอะไรประมาณนี้ไอ้ชีวิโรดไอ้นี่มันยิงหลบกระสุนยิงโอ้ยเฮ้ยหลังเสียงอยู่แถวนี้ที่ไหนวะ Stop that son of a bitch! อยู่บนเดี๋ยวเยอะ The boys know we got another law dog. ไหนวะน่าตรงนี้หมดแล้วเฉียดล่วงมาเจ็บเองอันนี้กดตัวคิวนะ I มันเป็น wondered ส if โลว์ Bob จึ๊บ was among them. ฉันคาดว่าไอ้บ๊อบเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้ตรงไหนวะ And I steeled myself for the fight ahead. ฉัน For เต as รียม good ตัว as I เพื่อจะสู้ was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better. ฉันบอกว่าจอห์นเวสลีย์เนี่ยมันจะแบบเจ๋งกว่านี้ Before I could test my mettle against Hardin, however, ก่อนที่ฉั I น would จะ first need to dispatch his cadre of ไอ้เชี่ย hired กดผิด killers. มัวแต่
ฆ่าให้ตะลุง Most of these degenerates were beyond redemption, but John Wesley might have been a different story. เจ๊ไกลเกินต้องอะไรเฟิลแล้วยิงไกลเกิน I didn't learn until later that night was in fact his อ๋อ birthday ฉันไม่รู้ celebration. เลยซ้ำว่าคืนนั้นแม่งจัดงานวันเกิดกันอยู่มาเลยจุดพลุไงตายเลยแม่งจอเทาเฮ้ยโมแต่อ่านซับเอาใหม่ทีนี้เราก็จะมาสิ่งตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งมาจัดงานวันเกิดกันบุ้งโอเค S D A W เป็นจริงที่ยิงอย่างโม้เลยแม่งเป็นจริงยิงอย่างนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยต้องหาที่หลบเราจะฉายเดี่ยวไม่ได้เราไม่ใช่ยอดมนุษย์โอ้โหยิงรัวใช่ไหมมีตัว F เลยตีได้ถือว่าระยะไกลมีตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวหนึ่งฝั่งซ้ายมีตัวหนึ่งแต่ฝั่งขวานี่ก็มีเฮ้ยโอ้โหสูสักไกลกดหมดแม็กยิงไม่อย่าเอาชื่อจริงมาพูดปืนสีทองใช่ฮะปืนทองเพราะว่าเอาจริงคือเล่นจบแล้วสองรอบเนี่ยอันนี้คือมาเล่นเอาเราจะตีให้คนดูถึงความเทพของผู้เล่นโอ้โหแม่งโอ้โหไม่โดนได้ยังไงโดนแล้วเดี๋ยวจะคุยก่อน700ตายหมด I think I already mentioned that I found Hardin in this very ฉัน saloon. บอกแล้วใช่ไหมว่าฉันเจอฮาร์ดินในที่นี่ได้อย่างไรซาลูนมันเหมือนเป็นแบบบาร์เหล้าใช่แล้วโอ้ย Suffice it to say, nobody there was happy to see me. แต่ละคนมีแม่งไม่ยินดีที่เห็นฉันอยู่ในนั้นเลยโอ้ยเย่มันยิงทะลุมาได้เฮ้ยหลบยิงโอ้โหยิงมันเชียวนะปึ๊บเข้าไปเชี่ยยิงโอ้โหมึงยิงมันเหลือเกินเพื่อนยิงเฮ้ยได้ยิงไม่โดนไปไม่ได้ In fact, I felt a certain hostility. เชี่ยกระสุนหมดแม็กไอ้ยิงโอ้ยเดี๋ยว3 2ไหนวะมาแม่งยังไม่ตายอีกปืนดาเมจหัวคมWhat This is damage my guy 8 นัดงั้นเอาปืนสั้นปึ๊บยิงโอ้ตรงนี้ก็มีโอเคเฮ้ยยิงโดนได้ไงไอ้นี่มันยังไม่ตายอีกเหรอให้ต้องโทษเนี่ย What the fuck bro Damn it ตายโอ้โหมีเกี่ยวโดนยิงตายอยู่ชั้น2ตัวหนึ่ง I was disappointed that neither Bob nor John Wesley ฉัน were รู้สึกผิ among ดหวัง the ที่ dead. บ๊อบหรือจอห์น But อยู่ that was ไม่ใช่อยู่ที่นั่น short-lived, as a moment later I was facing down the fastest gun in the West. แต่หลังจากนั้นฉันเจอกับมือปืนที่เร็วที่สุด
พี่โคมแต่บอดของฝากโอ้โหแม่งจริงอันนี้พูดจริงฆ่าไอ้คนครั้งแรกของอายุ15ฆ่าคนที่สำหรับคนเฉยๆ40 more for base I felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear. ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไร He was หลัง well ตัวล่าง known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. ไอเนี่ยยิงเร็วมากมันเป็นมือปืนเฮ้ยหยิบปืนขึ้นมาหลบได้ยิงไม่โดนยิงไอ้กระสุน No, wait. You didn't hit me then. I'm sure of it. เฮ้ยเขายิงฉันไม่โดนนะฉันแน่ใจโอเคก็ใช่ไงกูกาเองจบไหมกูกาเองเอ้ยเนี่ยต้องให้เป้ามันต้องเล็งให้โดนเลยนะมันจะได้แบบยิงง่ายหน่อยตึ๊บเฮ้ยหลบเฮ้ยหลบยิงแล้วหลบอีกไม่โดนยิงมึงจะยิงเลยไปไหนวะ That man was faster than grease lightning. But being แม่งยิงเร็วชิบ inebriated หาย as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy. อ๋อเขายิงกันเขาฉันยิงกันไม่โดนเลย No, I sent him to prison. ไม่ฉันส่งมันไปที่ Years คุก later, after he was free, หลัง some จากหลายปี restless ผ่านไป avenger took his life. อ๋อ Shot him in แล้ว the เขา back. ก็ปล่อยตัวก็มีคน Just มาล้าง like แค้น this. แล้วมันก็ตาย Anybody up for another beer? Ben? แล้วเฮ้ยมีใครมีเหล้าอีกไหมขอเหล้าหน่อยเบนด้วยขอเหล้าหน่อยแม่งยิงยากจริง Thank you, darling. ขอบใจนะที่รัก Yeah, some say revenge is a dish best served cold. เขาบอกว่าความรัก So แท้เป็นเรื่ whatever องที่แบ happened บ to เย็น that ฉ่ำ Bob เหมือน guy เบี you ย were ร์ after? แล้วบ๊อบอะ Personally, I'd Good, like good. to hear some of your other adventures. ผมอยากจะรู้จัง เรื่องราว I don't การจดหมายของคุ know. ณ Do you ever go toe to toe with a red man? คุณเคยแบบลุยกับเรดแมนป่ะเกรฟวูฟ Yes, I did, Ben. เคยครั้งหนึ่ง I remember once I was after this renegade Apache. ฉันเคยไปแบบไปหาล่า Strangely เกรฟวูฟ enough, revenge But was I'm a also fan, huh? his primary motivation. ก็คือมีเป้าหมายสมัยก่อนด้วยความที่สมัยก่อนอ่ะผมไปแล้วนะจะเจอกันครับผมคุณฟิล์มโชคดีครับคืออันนี้เดี๋ยวเล่าก่อนเพราะประวัติศาสตร์จริงๆก็คือเล่นลิเกมันเหมือนแบบคณะแบบเรียกร้องอะไรสักอย่างในสมัยก่อน ก็คือสมัยก่อนรู้ใช่ไหมว่าอเมริกาตอนที่คนขาวย้ายมาเนี่ยที่อเมริกาแล้วอ่ะจริงๆเป็นของอินเดียแดงชาวอินเดียแดงเคยอยู่ที่นี่มาก่อนแต่พอถึงเวลาเนี่ยเขามาแล้วก็แบบอินเดียแดงถูกทำเป็นสัตว์เลี้ยงไว้เหมือนสัตว์เลยทำให้แบบพวกเขาเนี่ยต้องรุกฮือขึ้นเพื่อต่อสู้อะไรประมาณนี้ซึ่งถามว่าเรามายิงเขาเนี่ยเราผิดไหมเราเป็นนักล่าฆ่าหัวครับเราไม่สนว่าจะใครจะดีหรือจะเลวแค่บางมาเราก็ต้องทำนะครับผม A bounty was put on Grey Wolf's head, and that's how I came to hunt him in the mountains. Mountains so high they tickled the nether regions of heaven. ตาลุงแกเล่าว่าถูกให้มาล่าฆ่าหัวที่นี่ซึ่ง Grey Wolf was a Chiricahua Apache medicine man who had led a war party in revenge for a massacre against his people. The U.S. Army had attacked his tribe during his daughter's sacred sunrise ceremony, and the slaughter was unspeakable. ก็คือเขาเป็นคนรักษาคนขาวมาก่อน As there's nothing more traumatic than seeing those you love die in a cruel and painful death. ก็คือวันที่คนขาวบุกเข้ามานะก็คือวันนั้นลูกสาวเขากำลังแบบที่ยูเกนทูมอร์โรแล้วเจอกันครับผมคือคนขาวมาฆ่าลูกสาวมันตอนวิธีบูชาดวงอาทิตย์ซึ่งแน่นอนว่าคนน่าจะตายซึ่งการที่เสียคนที่รักไปมากที่สุดตานักล่าข้าหัวหรือไซรัสกีตัวเองที่เราเล่นเข้าใจดีเขาเลยพูดอย่างนั้นนะมาต่อ Right from the beginning, I couldn't shake the feeling that Grey Wolf was watching my every move. ใช่รู้เลยว่า He ไอ้ led เก a มวู band บ of young มองฉัน Apache อยู่ตลอดเวลา warriors who wanted retribution and were more than willing to die for him.
ก็คือส่งนักรบอปาเช่มาสู้กับเราซึ่งก็เป็นคนหนุ่มทั้งที่ต้องตายอะไรประมาณนี้ They saw me before I saw them. เมื่อวันเจอฉันก่อนที่ฉันจะเฮ้ยเชี่ยแม่งตกใจหมดเลยยิงหัวแตกมีอีกปะโอเคไม่มีละต่อนะต่อเป็นหัวนี่มาอย่างงี้เลย And it crossed my mind that maybe this wasn't such a good idea. But now that the shooting has started, there was no backing down. โอ้ยยิงจากไหนวะโอ้โหใกล้ขนาดนี้โอเคเก็บกระสุนก่อนชึบหมดเฮ้ยอีกเหี้ยนึกว่าหมดแล้วยิงขาเฮ้ยไม่ตายบ้าไปแล้วกระสุนหมดแล้ว It was rugged country, the winter home of the Chiricahuas. And that's why they had retreated there. I admit to having some regrets about going หัว after เหลืองตายกับธรรมชาติ But then again, I got a lot of those. อะไรนะบุกมานึกว่าจะน้อยแต่ที่ไหนได้มีเยอะกว่าที่คิดโอ้ยกูอยู่สักใกล้เลยเฮ้ยหมอบยิงทางไหนอ๋อทางนี้ Did you find Grey Wolf? เจอเกมวูฟไหมครับ Not at that moment, ไม่ใช่ตอน but นั้น I ไอ้ did หนู find the entrance to their hideout. แต่เจอทางเข้าที่แบบพี่ไปที่ซ่อนตัวอันนี้โอ้ my god โอ้ yeah A deep crevice that led to a deeper เฮ้ย cave. เหี้ยกำลังจะอ่านซับอยู่ที่จะบอกนะคุณ Yeah, เข้าไป but ใน it's นั้น not out of bravery so much as pure angry cussedness. โอ้ยไม่ต้องห่วงฉันกล้าพอๆกับความโกรธาที่มันอยู่ในอกเลยละจ้ะอะไรประมาณเนี้ยทางนั้นอ๋อทางนี้นี่โอ้ซ้ายมือเฮ้ยเชี่ยมีตัวประมาทไม่ได้จริงรีโหลดอย่างไว See, back then, I had a stubborn streak a mile wide, and I wasn't about to back down. So it was like pitch black in there? มันมืดไหมครับในนั้น Actually, it was pretty well lit as they had torches on the walls. โอ้ยอยู่สบายดีมันมีปากไว้ข้างๆมันมีแบบอะไรนะทอร์ชอ่ะก็คือแบบพวกคบเพลิงปากไว้ตามถ้ำมันเลยมองเห็นง่ายๆอะไรทำนองนี้ตายซะกระสุนเก็บเฮ้ย How big was this cave? ภาพมันใหญ่แค่ไหน man. ใหญ่ชิบหาย Chiricahua had hid out there during the Indian War. เฮ้ยเยอะอ๋อเขาถามว่าใหญ่ถ้ำใหญ่แค่ไหนใหญ่มากเพราะว่าไอ้ถ้ำเนี้ยเคยใช้ทำสงครามมาก่อนก็คือมันเหมาะจะเอาคนเข้าไปเยอะโอ้ย They thought it was haunted with the ghosts of those murdered by the horse soldiers. อ๋อมันบอก Cave was haunted with dead Indian ghosts? ถ้ำในเรื่องเล่าว่าไอ้ถ้ำเนี้ยมันเฮี้ยนที่เต็มไปด้วยผีอัปาเช่ To be honest, I was more concerned with the live ones than the dead ones. กูหวังให้มันมีชีวิตมากกว่าตายมากกว่านะเฮ้ยเชี่ยกระจายเฮ้ยยิงไม่โดนตอนนี้ไอ้สองกระบอกเมื่อกี้นี่ไม่ไหวมึน How come you know so much about engines?
A few years back, I was married to two Mescalero women. ฉันเคยแต่งงานกับผู้หญิง2 คน Yeah, they were sisters. Polygyny is traditional among the แต่งพร้อมกั Mescalero. นใช่เป็นพี่น้อง I กั had น to get out of there. เฮ้ยเดี๋ยว Those girls never shut up. ไม่เล่า Both of them ไม่เล่า nagging เรื่อ at ง me เมีย all เว้ย the time. Drove me half crazy. Haven't seen them since. No, I mean, what happened with Grey Wolf? เกิดอะไรขึ้นกับเกย์วูฟครับ อ๋อ Well, I pursued him into the cave of death. เขาล่าเขาไปจนเจอถ้ำแห่งความตายนี่เขียนโอเค I came upon this flooded grotto, and that's when I ห saw ลุม him. แล้วฉันก็ He เจอ came เขา to me unarmed and unafraid. ออกมาโด His ยไร้อาวุธ voice และก็ไม่ echoed ก in ลัว the shadows, เสียงเขาเนี่ย and ดั I งก้อง sensed he meant me no harm. และเสียงเขาเนี่ย You carry ไม่ great มี darkness in your heart. ความ And ความ if you โกร do ธเลย not release it, it will claim your soul. อ๋อมีความมืดอยู่ในใจ The เจ้า sound of his voice put some kind of ancient Indian spell on ไอ me. เสียงของเขาเนี่ยมันทำให้ฉันนึกถึงคอะไรวะเหมือนไล่คาถาใส่ As ฉั his น story unfolded in my mind, You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are. The soul would have no rainbow if the eye had no tears. มัน he เล่า said I was a great warrior, a coyote man, นี่แมน unequaled เหมื by อน any หมาบ้า other pale-faced warrior, or something like that. Snakes will bite shadows of your past until a venom poisons your heart, and an echo of the song of the dead summons the spirits deep from within the mountains. ก็ I คือ didn't quite get what he was saying, but there was definitely snakes. มัน And เหมือน indeed, ใน his ขณะนั้น warriors surrounded me and แล้ว attacked อยู่ me like hungry wolverines. ไอ้พวกมันก็มีพวกมันล้อ They มกู couldn't stop me though, and Grey Wolf wasn't in the mood for idle talk. ไอ้ใช่ไหมตายยังโอเคตายแล้วหมายว่าไอ้ที่เกย์พูดเมื่อกี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยแล้วกันมันจะพูดถึงว่าแบบอะไรนะมึงมีความโกรธอยู่ในใจเยอะพะวงไปด้วยความแค้นมันจะกัดกินเจ้าไปเรื่อยๆแม้ว่าเจ้าจะแกร่งแค่ไหนก็ตามทีเกย์วูมันรู้เบื้องหลังของตัวเอกเรา I swear I couldn't see any way out of this trap. ฉันไม่ But เจอ suddenly ทางออกเล one ย just appeared, kind of like a แต่ miracle. อยู่ทางออกมันก็โผล่ออกมายังกับปฏิหารย์เห็นว่า Third the cave for Grey I Wolf felt like I would be lost in that damn cave forever. นึกว่าจะหลงถ้ำซะแล้ว Finally, I found myself back outside, perched on the edge of a precipice overlooking a thundering whitewater river. To get where I was going required several leaps of faith. นี่เอา But เฟ no น way in hell I was turning back. มันต้องทำให้ฉันโดดเยอะมากแต่ I ไม่มี chased ทางเลย after ที่ him, จะหาทางกลับ determined to make him explain the meaning of all that mumbo jumbo. กูอยากจะให้มันอธิบายว่าเกี่ยวเกี่ยวอะไร Jumbo's right. Are you making this all up as มึง you เฮ้ย go? A มึง few แต่งเรื่องวะเนี่ย details may be fuzzy, brother, but I am relating exactly what happened. เอ้ยแต่กูพูดจริงทั้งหมดนั่นน่ะ There ที่เกิ were ดขึ้น dozens of Apache warriors aiming at Wait, me from on high. Dozens. Well, maybe not dozens, but there was a lot of them. At least 3 or 4. ที่เอาโฟ Well, more than that, little lady. อะไรนะที่อยู่พอไล่ตามไปก็เจอไอ้พวกเนี้ยมาล้อมหน้าล้อมหลังเฮ้ยจันนั่นแม่มันไม่กลืนกับธรรมชาตินะจ๊ะโอ้ยยิงว้าววุ๊บไม่โดนจริงกำบังไอ้เชี่ยที่กำบังไม่ทันคุณโง่แล้วไปยืนตรงนั้นมันเป็นเพราะเมาส์เป็นเพราะเมาส์จริงเฮ้ยอย่าปังโอเคแล้วก็ช่องรับพลการเฮ้ยตรงหน้าเปลืองหลบไปสัก1 ครั้งแล้วไหมล่ะตายแล้วล่ะต้องเอาไรเฟิลยิงไอ้ตรงเมื่อกี้นี้เพราะมันไกลเกินโอ้โหเป็นจริงชีวิตจริงโดนไรเฟิล2 นัดนี่
ตายแล้วนะไปใช่ I had a steep climb up creek ahead of me and scrambled up those rocks like a mountain goat. I was determined to locate Grey Wolf and find out exactly what the hell he was trying to tell ที me. นี้ฉันก็ไล่ตามเกวูฟต่อเพื่ออยากจะให้มันอธิบายว่ามึงต้องการบอกอะไรกับกูกันแน่โอเค And wouldn't you know it, that crafty son of a bitch led me right into a trap. ไอ้นั่นมันล่อให้ Well, son, there had to be at least 100 เป็นอัพกระดับประเภทไหนครับก็คือแบบมีแต่พวกมันยืน God เป็น be ร้อย my witness. โอ้โห Oh, come on. Who are you มึง kidding? ล้อเล่นปะเนี่ย Hey, I believe เฮ้ย you. แต่ผมเชื่อคุณนะ Come on, tell us how it ended. เฮ้ยบอกนี้ All จบยัง right, ไง but I'm not gonna drag this out. Where were we? เราอยู่ไหนกันนะ You were surrounded by 100 Apache มึง warriors. ล้อมหน้าล้อมหลัง Well, ด้วย I didn't 100 take คน the time to count them exactly, กูก็ไม่ but รู้ there หรอก were a เฮ้ย lot เหี้ย of them. กูไม่มีเวลาว่างนับบอกแต่มันเยอะจริงๆขึ้นเอฟไม่โดนยิงที่ไหนเฮ้ยยิงต้องไวเกมนี้มันต้องไวยังไงหมดแล้วใช่ไหมเฮ้ยโอ้ยหลังเฮ้ยยิงเถอะโอ้ยยิงเฮ้ยไม่โดนโอเคตรงแล้วดีนะมีสกิลตัวคิวเนี่ยไม่งั้นตายแล้วตายอีก And in the end, a path appeared before me that I had not seen before. มีทางเปิดขึ้นมาซึ่งกูไม่เคยเห็นทางนี้มาก่อนโอเคครับลุง I followed it as I desperately needed to find out what Grey Wolf was trying to tell me. ฉันตามเพื่อให้อยากรู้ว่าเกวูต้องการบ But อก it อะไร was like แน่ that son of a bitch disappeared into thin air. แต่อยู่ๆมันก็กลายเป็นหมาป่าแล้วก็ตัวเขาก็หายไปในความมืดโอ้โหเชี่ยปู่ Never did find him. ไม่เคยเจอเขาอีกเลย And never did collect my goddamn bounty. แล้วก็ไม่ได้ค่าหัวที่ตั้งไว้ด้วยโอเค Thank you, darling. ขอบใจนะที่ It's รัก interesting how the truth can sometimes seem malleable, depending upon คือแบบ your มัน point ไม่ of ชัด view. เจน Like how those dime novels make you out to be something you're not? คือแบบ Jack, don't be starting trouble. อย่าสร้างปัญหาไอ้แจ็ค No, นี่มัน he's ชอบขาด right. They do tend to exaggerate. เฮ้ยเขาก็พูดถูก Did they exaggerate your part in taking down the Daltons? จริงๆปะครับที่ Well, คุณ I was เอาลง there in เรา the ตั้ง flesh, boy, so I saw what happened firsthand. เฮ้ยวันนั้นเกิดขึ้นจริงเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นเจ้าของบาร์เล่าให้ฟัง Those Daltons were lawmen once, before they พวก all ดอลตัน went เคย bad, เป็น robbing คน banks นัก and กฎหมาย trains มาก่อน clear ก่อน across จะ the แบบ territory, กลายเป็น until เคยเป็นโจร Coffeeville, of course. แล้วก็มาปล้น I แบ was งค์ one of the citizens who took up arms that day. Fighting on the side of right. I did my best, sir. อ๋อวันนั้น We เบน all ก็ did. เคยสู้แบบเหตุการณ์ปล้นใหญ่ครั้งนั้น ผมก็เลยแบบเอาร่างของพวกนั้นมาได้บ้างไอ้วันนี้เอพิโซดนี้ชื่ออะไร They Call Me Bounty Hunter เขาเรียกผมว่ามือปืนรับจ้างนะครับผมแม่เพลงแม่งคันที่ดีจริงๆเลยโอเคสตาร์ท It was early morning. มันเป็น One เช้า of my friends was a local gunsmith, and he handed out firearms to anybody who'd take อาร one. มณ์ทำไมอ่ะ You see, the Oh. Daltons got it in their heads to rob two banks at the same time. อ๋อดาว Two ต้านมัน banks on the same damn street. มันปล้นวันเดียวธนาคารวันเดียวกัน2ที่ Well, the และที่ locals เดียวไม่อยู่ถนน recognized the สายเดียวกัน Daltons อีก right off. Before they could get away, Còn cái gì half mà the ta- town took up arms to defend ทั้ their งเมือง property. เอาอาวุธมา Their first เตรียม mistake was pulling a job in their own damn hometown. The boys grew up in Coffeeville, so อ๋อ everybody ไอ้โจ knew. ที่ปล้นที่เนี่ย Bank หัวหน้าโจร teller แม่ง tricked คือแบบ Telling ปล้น them the ธนา time คาร lock ใน on เมือง the เกิดของ safe ตัวเอง wouldn't โอ้ชิ open บหา till ย 9:30. Well, that gave the locals Không enough đâu á. time Ồ, to đây. prepare an ambush for those sons of bitches. Hero. Put some holes in him. ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ตายอีกเหรออ้าวตายแล้วอันนี้ใช่ไหมปึ๊บปึ้งปังปัง
The brothers paid dearly for their stupidity. ไอ้พวก But พี่น้อง everybody เนี่ย knows จ่ายด้วยความโง่ของเขาด้วย they had it ตาย coming. There's more to it than that. I read all about that day, so I know for a fact that it went down very differently. เรื่องละผมว่าเรื่อง First ไม่ of น่า all, เกิด it เลยวะ was high noon. A posse เรื่องแรก of U.S. deputy เกิดตอน marshals แถ were ว on ๆ the เที่ยง rooftop across the street. ก็คือเรื่องราว Get ready, boys. They're gonna make a move. The lawmen had been tracking the Daltons for months. Now they finally had them dead to rights. อ๋อ Among them was ติ a ดตาม bounty มาทั้ง hunter 2 วัน feared by many a lawbreaker. เพื่อไล่กลุ่มโจรพวกนี้ This man had no intention of letting the Daltons slip away. They met an adversary that day who had no fear and offered them no quarter. อ๋อ The marshals คือ tried ไป to get วัน the นั้นเนี่ย Daltons to ไม่กลัว surrender. They'll give up eventually. We just gotta wait till something reaches out. This bounty hunter knew that the brothers were far too proud to ever lay down their guns. ไอ้พวกนักกฎหมายรู้ดีว่า He went in there alone to confront those criminals. เขาไปคนเดียวเพื่อลุยเดียวกับจราจรเย็ดเข้ One of the เท marshals จัด shouted, "Where are you going? Are you 3 นัด crazy?" คม Hey, what do you think you're doing, dumbass? That rifle's mine. But he paid him no mind. ๆแต่ไม่ He โด saw น a way to get around to the back of the bank. เขาเห็นทางที่จะไปด้านหลังของแบบอะไรนะธนาคารแบงค์ Then he figured out how to hit the Daltons from a direction they weren't expecting. ก็จะไปโจมตีทิศทางที่พวกดาวตันน่ะมันคาดไม่ถึงก็คือทางนี้ From above. อย่างที่สูง Fortunately, a water tower was right there. มีอะไรนะที่แบบ A water moment tower later, he was น้ำ climbing ที่ up เก็บ a น้ steep ladder, ำเขาปีนบันได laughing ขึ้น at ไป danger as he did. ขำกับสิ่งที่เขาจะทำกันต่อไปนี้ที่ไม่อันตราย Brave men like him who risked their lives to tame this wild country. คนกล้าอย่างเขาเท่านั้นที่แบบกล้าพอจะแบบอะไรนะต่อตั้งฝึกเมืองนี้ให้เชื่องโอ้ยขี้โม้เลยเรื่องไอ้สัส We've got company. ไม่ตายแล้วนั่นน่ะโอเคตายแล้วคือ Heroic men like him did what other men couldn't or wouldn't to make this That side country of free. screams, son of a bitch! Jim Booth, Davy Crockett, Jim died Booth, Davy defending the Crockett. Alamo. เขาตายที่พระที่ปกป้องธนาคารอย่างที่อื่นพูดถึงธนาคารที่อื่นทำไมในเรื่องที่คุณยิงอยู่เลยเฮ้ยนี่โอ้โหดีนะเห็นขาก่อนอันแม่โอเคเคลียร์อ๋อยัง Over there! ไอ้หามฮิวเปิดประตู That side of screams, what the hell? What the hell Blam! Blam! Came Bam, away bang, victorious, bang, taking down those thieving Daltons. ล้มกลุ่มโจรของเดลตันได้จึ๊บปังไอ้สัตว์ไปโฟม His name? ชื่อเขา Silas คือ Greaves. ไซรัส เกรฟ And when the dust finally settled, และเมื่อ he ฝุ่น was จาง the หายไป last man standing. เขาคือคนสุดท้ายที่ยืนอยู่เย็ดแค่อย่างเท่ Sorry, kid, but Go that to just Daniel. wasn't the way it happened. ไม่ใช่วันนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแบบนี้เว้ย It was early evening, not high noon. มันกลับจะเย็นแล้วไม่ใช่เที่ยงโอเค Daltons blew up a safe, and we're all set to hightail it out of อ๋อ there. มันระเบิ I ด was late to the party, and Coffeeville was already up in arms. เรียบร้อย Those pathetic ตาย deputies surrounding the bank were dropping like flies. แม่งยิงคนตายอย่างกับแมงวัน The leader the lover the looter the Delta brother นะครับพี่น้องเดลตัน I had been tracking those jokers for months, Oh, yeah. waiting for them to do something reckless. นี่มันคัสซีนมึงไม่ปล่อยเลยเหรอ Finally, they did. Those stupid bastards decided to rob 2 banks at the same time in the same town where everybody knew them. They still had friends in Coffeeville. ปาระเบิดแม่งเลยทำตั้งไอ้ห่า Waste your bullets. Go ahead. ตรงนี้ขายกันหมดอันนั้นแม่ทำไมอัพเฮ้ยเชี่ย Those friends came after me like a pack of wild dogs, tooth and nail. แม่งเพื่อนไล่ล่ากู all อย่างกับหมาว่ามาจากทุกทิศทุกทาง I caught sight of the Daltons running with the money and didn't want to lose them.
problem was, they knew the town better than I did. And to top it off, I found myself in the middle of another shootout entirely. สิ่งที่แย่กว่านั้นคือพวกมันรู้สถานที่ดีกว่าเพราะมันเป็นบ้านเกิดไง They were cousins of the Daltons. บอด They ยิ were งทะลุ shooting คา at the ซีน Browns, who were โอ้ยเชี่ shooting ย at เรื่ the องอย่าง Daltons. เงี้ย Which wasn't any surprise, because those two families have been feuding forever. โอ้ย Since the Joneses are related to the ไม่โดน Browns, กาดไปก่อนเลย they shot กัน at the ตาย Smiths, pissing off the Heimhoffers, whose daughter recently married a Smith. Well, bullets were flying every which way as all the old feuds in Kansas caught fire all at once. There was a hell of a lot of pissed off people in Coffeeville that day. But that's just the way life is sometimes. Shit happens. กาดทุกนัดที่มีอยู่เหลือกี่นัดแล้ววะเหลือร้อยกว่านัดโอเคสบายไปนะ The Dalton boys knew I would never give ไอ้ up. พวกนั้นรู้ว่ากูไม่ยอมง่ายๆแน่ Those Daltons weren't the sharpest knives in the drawer. ๆเอ้ย They always stood together. They set a trap to slow me down and allow at least two of them to escape. The third brother stayed behind to plant me, just in case that trap of theirs didn't work. มันถ่วงฉันไว้เพื่อให้สองคนหนีไปได้อะไรประมาณนี้เป็นพี่น้องที่รักกันมากถ้าจำไม่ผิดอ๋อตรงนี้บอสจำได้นี่ตรงนี้ It was Emmett, the มันคือแอมเมด youngest. เป็น He คน decided ต้อ to งทางคน stand เล็ก his ground and face me down. I ain't afraid of you, Silas Greaves. This is where it ends for you. โอ้โห He ดา was เมจปื determined to น protect his brothers. And I understood how he felt. Taking me on all by his lonesome wasn't exactly a recipe. เอ้ยเฮียกดผิดเชี่ยเดี๋ยวฮัลโหลเกมเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวไปคลิปผมไปกดวินโดว์เฮ้ยกูจะตาย Gonna beat you like a red-headed stepchild. คือปุ่มย่อมันอยู่ใกล้ๆคือปุ่มคอนโทรลมันอยู่ใกล้ๆไง It's hog killing time. มันใช้ลูกซองไอ้นี่ต้องเวลาเล่นต้องยิงห่างๆแล้วยิงเนี่ยมันเป็นลูกซอง I'm gonna cut you in half. โอ้แล้ววิ่งโอ้โห Law dog. เอาอีกแล้วไปโดนวินโดว์อีกแล้วแม่งเกม I'm gonna tear you apart. แม่งของจริงจริงตายเป็นจริงตายแล้วนะตั้งแต่นัดแร You ก messed with the wrong damn dog. ปังโอเคยิงแล้ววิ่งอุ้ยถูกเป็นจริงนี่ไหลกูแหกแล้วเนี่ย Gonna send you to the bone. But Emmett Dalton survived the robbery in Coffeeville. He's the only Dalton who did. They นิ้ว say he เบีย was ด shot จริง 23 times. Well, Dwight, who do you think put all those Aye. damn holes in him? ๆชันสูตรศพเซิร์ชผลปรากฏคือโดนยิงไป23 นัด But I have to admit, that boy had แล้ว grit. ตาแก่ก็บอกว่าแล้วคิดแล้วล่ะว่าใครเป็นคนเอากระสุนพวกนั้นเข้าไปตัวมันโอ้หัวแตกคือใบบอดศาสตร์จริงไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยแผลมันโดนยิงถึง28 นัดเลยแล้วตาลุงก็บอกว่าแล้วคิดว่าใครเป็นคนเอากระสุนพวกนั้นเข้าตัวมันละแหมโคตรแบบโคตรขี่โม่อะมันเหมือนขี่โม่แต่เนี้ยมันถามว่ามันเป็นจริงไหม It took me a couple of days to track the Daltons down. They can't get away with เพราะว่าอะไรนะปืนสมัย And ก่อ in นอาจ that จะไม่แรง time, มา a ก whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. อันนี้คือแทร็ก We'll track him ไล่ to the ends of the earth. ไล่ตามมา They seemed as determined as me to find those outlaws. But as we headed into those swamps, it was like I had my own private army. There was no way those boys were getting away this time. ยิง3 นัดเพื่อระเบิดฐานกูละเครียด
It was early fall, right? มันเป็น Beautiful ฤดูใบ time ไม้ of ร่วง year. At least you had the weather on your side. แม่งมี Not ส by ภาพ my อากาศ recollection. โอ้ยไม่แนะน It was damp and foggy as hell. ำแม่งน้ำท่วมแดมนะฮะ It was tough to stay on a true course, so we kept an eye out for landmarks. นี่ตามแลนด์มาร์คก็คือผ้าแดงเชียงยุงฝากก็คือมันไม่แนะนำว่าแบบอยากให้ไปในช่วงเดือน It นี้ was autumn. The maple trees were in Autumn. full color, อ่าฮะ red as blood. มันเป็นต้นไม้ที่โตสวยมากสีแดงสดยังกันเลือด The rains that year were torrential, so the ฝน whole ตก area was ในปีนั้น flooded. แม่ง The แม่งแบบ vigilantes เต็ม had spread out ฝาด wide, and ท่วม pretty soon ฝา I ดแต่ couldn't ว่าท่ว see มเหมือนกัน anybody. วัวจิดันเต้พวกสารเตี้ยก็อยู่เต็มเช่นเดียวกันเอ้าเหี้ยกุยเมื่อกี้กดเดิน Except อยู่ for ยัง some ไม่ทำอะไร son เลย bitches ahead of me wanted to do me harm, so I had to face them โอ้ย alone. ทีนี้โจ I ร wondered why my compatriots didn't come running when they heard the shots. นี่อันนี้คือเสียงอะไรวะ So did you find the Daltons? เดี๋ยวเราได้ Not ไหม yet, ไม่ but I did have the questionable pleasure of meeting a few of their friends. The boys had established quite a reputation by that time, so they attracted all manner of riffraff to their cause. อ๋อดึงดูดคนมาเลยวันนี้ตะแกบอกเฮ้ยรีโหลดยิงระเบิดโอ้โหเป็นจริงยิงไม่ทันแล้วนั่นน่ะระเบิดกว่าจะอ้อช็อตกันถามว่าจริงๆถ้าช็อตกันอ่ะยิงจากระยะนั้นโดนเราตายไหมต้นไม้เกิดเองแมจิกมันคือมันนั่นไงมันเล่าเรื่องตะแกเล่าเรื่องแล้วมันก็งอขึ้นมาเองแต่แม่งโคตรแต่เอาจริงไม่เกี่ยวทีไม่ก็หาจริงต้นไม้ไม่งอเอ Point ง being, I was under serious attack. เฮ้ย My reinforcements was nowhere to be seen. มาจากไหนกันไม่รู้กูยังมองไม่เห็นเลยโอเคเดี๋ยวว่าวิ่งยิงเหรอจ๊ะก็เปิดไม่ตายได้ยังไงอ่ะไอเนี่ยพอยิงรัวแล้วก็หลบแล้วยิงโอเคใช่มันก็ But luckily, a barn materialized as if right before my eyes. แต่ I เรื่องดี scrambled up ฉัน top เจอ to โรง get a นา better view. ขึ้นมาเลยเชี่ยอะไรมันจะประมาณนั่นแหละปึ๊บ But Oh. just ended up falling inside. แต่สุดท้ายคือกูก็ล่วง Get out. แล้วออกมา The ได้ไง barn doors was open. ประตูโรงนามัน I saw เปิ some ด suspicious characters running for the bushes. Of course, I followed them. แล้วเลยได้ตามพวกมันไปโดนลูกศรระยะ That ไม่เกิน100 เม goddamn ตรแต่ swamp was like a goddamn Right. maze, and pretty ใช่ soon ไหม I had no ไอ้เมื่อกี้ goddamn เนี่ย idea where I ไหล was. เป็นจริงไหลฉีกแล้วนั่นน่ะ Steve, สตีฟ so I just started walking, and pretty soon แต่ก็ แม่ง Steve, สตีฟ Steve. สตีฟนี่เขาใช้เวทมนต์ด้วยเหรอพี่ No, มันคือเรื่องเล่าไงเรื่องเล่ามันมีเวทมนต์เป็นของตัวเอง Indians surrounded me from all sides. ที่อยู่ก็มีชาวอินเดียมาจากเจ้าตู้พิธานเชี่ยแม่งอะไรแดงๆเฮียนี่ถังด้วยว่ะเดี๋ยวจากไหนก่อน Indians? อินเดียนเหรอ They're Indians. No, ไม่ I just wanted to make sure Steve was paying attention. กูแค่อยากให้ And มึง where was I? สนใจห You น่อย were แล้วทีนี้ following อยู่ the ไหน Daltons through a swamp? คุณตามเดลตันไป That's ที่ right. See, Steve?
นี่ Dwight's paying เห็นไหมสตีฟ attention. สบายอ่ะสนใจเฮ้ยคือฟังอยู่คือผมแค่พักสายตาเฉย So, where was I? ถึงไหนแล้ว The นะ Daltons. เดี๋ยวตั้งครับ Right. ใช่ See, there's a reason so many outlaw gangs are made up of brothers. Being a brother is a very sacred thing. It's a bond like no other. อ๋อก็คือเหมือนว่าแบบมีแก๊งบางแก๊งที่แบบตั้งเหมือนแบบตั้งเป็นพี่น้องอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าพี่น้องมันคือสิ่งที่แบบมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดเกี่ยง So did you ever find the damn Daltons? แล้วได้เจอดอลบ้างไหมครับ Not yet. ยัง But I did find a few of their cousins. แต่เจอ Kansans breed ญา like ติ rabbits. เยอะ Or Smiths or Heimhoffers or who knows what. โอ้ยเยี่ยมยิงผ่านมาได้ไงวะนั่นน่ะ But hell, what's more important than family? เฮ้ย I bet มีอะไร Ben knows what I'm สำคัญ talking ไปกว่า about. เลยนะพี่น้องไอ้เชี่ยระเบิดเฮ้ยข้อเรื่องนี้มันคือ no coping no cope ตึงๆ yeah เฮ้ยโอ้โหโอ้ยตายสมัยก่อนมันใช้แต่มันใช้แค่นี้มันใช้แค่ตรงเนี้ยเพื่อเล็งซึ่งเก่งมากเลยนะเป็นยังยิงไม่ได้ซะด้วยซ้ำไปผมต้องเฮ้ยยิงจากไหนเนี่ยวัดเฮ้ยหลบยิงทะลุไม้มาเฮ้ยตอนนี้ต้องเอาระเบิดปาเฮ้ยจากไหนอีกเนี่ยจากไหนจริงๆบอกเนี่ยเไปเฮ้ยเชี่ยระเบิดแม่งเอ้ยเกมออนยังไงตัวที่ยิงเมื่อกี้ไม่ตายไม่เป็นไรโอเคจะไปไหนจ๊ะปังโอเคยิงหัวเลยปึ๊บไหนดูสิไอตัวเมื่อกี้ตายยังอ่ะอ้อยังเว้ยตายจริงใช้แค่สูตรเล็งใช่ไหมถูกไหมโอ้ยเหี้ยเพื่อนได้ฝึกไรเฟิลอ๋อมันเรียกว่าสูตรเลยใช่ไหมนึกไม่ออกว่าอะไรขอบคุณมากขอบคุณมากซีขอบคุณมากตรงนี้โล่งเป็นพี่ไม่ไหวเลยได้สูตรเล็งเนี่ยขนาดตอนไปฝึกรอดอพี่ยังยิงไม่โดนสักนัดเลยไอ้สูตรเล็งเนี่ยเก็บเฮ้ยเดี๋ยวมีถังก่อนมีเสียงอะไรแล้วเจี๊ยเอ้ยมึงหลบยิงหลบได้ยังไงเป็นจริงหลบไม่ได้นะลูกเชี่ยกูต้องวิ่งแต่มันวิ่งไม่ได้ลืมไปมันเป็นหนองโอ้เกมแม่งสุดยอดจริงระบบนิเวศเริ่มแต่ตรงโต๊ะตรงนี้รีโหลดใช่แล้วเวลายิงมันสั่นด้วยนี่หว่าสูตรเล็งเพราะว่าคือปืนทำไมไม่ตายวะ
จึ๊บไหนวะเฮ้ยเชี่ยยิงจังไหนวะเดี๋ยวไอ้ยิงหลบยิงโอ้แรงเต็ม What the hell ตายมีเสียงอะไรอีกอะอ๋อเห็นแล้วเฮียยิงผ่านเลยKnew those Dalton boys were out there somewhere, เกือบตาย standing together against anyone who would threaten them. อ๋อตามท่ายากที่ไหนทางนี้บอกว่าตรงนี้โอเค And that's when I saw it, a goddamn ฉัน steamboat. เห็น A เรือ steamboat in a swamp? เรืออะไร Yeah, วะ Steve, but this wasn't much more than ใน a wreck, หนอง really. นี่นะ But how'd a damn steamboat end up in the และ swamps? ไอเรือ Guess it floated off during the flood of '89. อ๋อมันเป็นเรือที่ลอยมาจม Now, ตั้งแต่ was ปี it a 89 stern wheeler or a side wheeler? What? Does that really make a difference, เฮ้ย Steve? มันต่างกันยังไง It วะ was a มัน steamboat เป็นสตรีม with โบ๊ a ท goddamn army on board. ที่มีกองทัพอยู่บน It was then that a fusillade of bullets come raining down from on high. And those vigilantes Oi, who yeah. accompanied me weren't anywhere to be found. เฮ้ย But among those men that were shooting, I thought I saw some familiar faces. โอ้โหแม่งดีนะยิงเก็บพวกปืนกลไปก่อนไม่งั้นตายเมื่อกี้ตายอย่างเดียวโอเคหลังเคลียร์ Somewhere out there, the Daltons were waiting on me. ฉันรู้เลยว่าดาวตันรอฉันอยู่ข้างบนนั่นแหละอันนี้ไม่ใช่สมัยก่อนนี่มันเจ๋งมากเลยนะใส่แค่นี้ก็จะล้างไม้ยิงไข่ Sounds like you don't give up too easy. That's the kind of man I am, Ben. ฉันเป็นคนที่ไม่ยอม I แพ้ set ง่าย out ๆ to เป็ do น something. I do it. Surrender just ain't in my nature. Plus, I'm stubborn as hell. อ๋อฉันเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้แถมอีกอย่างกูดื้อชิบหายเฮ้ยออกมายิงเลยเหรอจ๊ะไม่มีแล้วนะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไปลงเก็บตรงนี้ Right about then, แล้วเจอ much to my relief, the vigilantes สาม finally เตี้ยปรากฏ arrived. ตัวแล้ว Their หัวจีน leader เต้ motioned at a cabin in the middle of the อ๋อ top หัวหน้า deck, มันเข้าไปแล้ว pointing me directly at the Daltons. มันชี้ I ว่า finally ข้างในเนี่ย had ดอ them. ตันอยู่ After months of dogged pursuit. ฉันไล่ล่ามันเข้าไปหลังจากที่กูไล่มันมานานอย่า Turned out that แต่ they ที่ไหน had ได้ me. แม่งหลอกกู I'm sending you to hell! The Daltons had played me Not so like a tough after fiddle. all, is แม่งเผา Apparently, the vigilantes were on their damn payroll. They didn't just want to shoot me. มันไม่ They อยาก wanted เผา to burn me มัน alive. มันไม่อยากยิงกู But มันอยากจะ finding เผา my กูให้ way out ตาย of a burning labyrinth แต่ส่วนนั้น proved to be พูด quite a It challenge. was a riverboat, right? I mean, it's not like it was a goddamn ocean. Well, yeah, but I was in a fight. Hear about that ship that's gonna launch next year? Large as one more. You're talking about the Titanic. พูดถึงไททานิกวะเนี่ย Blessed be. I don't think it will.
So anyway, Don't be stupid, Steve. They know what they're doing. They say that the Titanic is unsinkable. คือแบบไททานิคมันจมไม่ได้ Getting โอ้ back พระ to เจ้า that steamboat. คือกลับมาที่เรือนี้ก่อนคุณหนีหมดเอาไว้ได้ยังไง took in a lot of smoke that day, so Hắn I bùng admit my bùng cái dữ vậy. recollection might be a bit hazy. ฉันเลยมึนๆหน่อย Somehow I managed to Wow. finally disembark. Hắn I có bị was ở đây. coughing up smoke and pretty damn pissed. คือ I โกรธ was มา done โคตร playing โกรธ games เลย with those boys. Cula It was cula. time to settle this once and for all. ได้เวลากำจัดมันให้หมดแล้วในวันนี้โหดมากโหดพี่แกบอกว่าสูดควันไปซะเยอะเลยแล้วคือแบบพอไอออกมานี่ทีนี้ยังโหดเลยเลยต้องฆ่าแม่งให้หมดโอ้โอ้ยเฮ้ยปืนยิงไม่โดนโอ้โหเป็นจริงนี่ปืนระเบิดไปแล้วเนี่ยแก๊สวิ่งคมๆเฮ้ยอยู่ไหนวะออกมาดิออกมา Bob and Brad weren't about to come at me one at a time. They were in this บ็อก together. แอนด์แกรดมันมา Two หาเลย brothers side by side, determined to take me down. พี่น้องสองคน Confident ยืนด้วยกัน that this time พวกเขา the odds were on อยากจะ their side ฆ่าเชฟลายหวังคือแบบบอกประมาณว่าแบบตายยังไงก็ตายด้วยกันเลยวันนี้พี่น้องจริงว่ะไอ้เหี้ยหลบจริงๆต้องหลบได้แล้วนั่นน่ะเมื่อกี้เนี่ยแต่ทำไมไม่รู้มันช้าไปแต่ขนาดนั้นจริงเราควรจะระเบิดไปแล้วนั่นน่ะแกลลิงนั่นน่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยนั่นแน่ทำไมหลบไปพ้นมาเมื่อกี้นี้เย็ดแม่มึงเย็ดแม่เอาใหม่สมาธิรอบนี้คือต้องอันนี้คือต้องสมาธิจริงเฮ้ยไอ้สัตว์ยิงได้แต่ว่าแบบมันช้าไปหน่อยนึงยิงได้แต่หลบผิดทิศเท่านั้นเองเมื่อกี้นี้ต้องใกล้เพลงมากขึ้นเฮ้ย They got it wrong. พวกเขาเข้าใจ Sad ผิด end for those two. น่าเศร้าที่เขา If ตา they'd ย only known that Emmett was still alive despite his wounds. แต่เอเมน Almost รอด 14 years later, แล้วจากนั้ he นผ่านไป moved to 14 ปี California and sold real estate and lived off the legend of that fateful day อ๋อแล้วหลายที่สุด and the tragic death of his two brothers. ก่อนที่เอเมนจะรอดชีวิตนะฮะเขาผ่านไป14 ปีหลังจากถูกปล่อยตัวแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่แคลิฟอร์เนียใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแล้วก็มารู้ทีหลังว่าน้องชาย2 คนของเขาได้ตายจากไปแล้ว My own brothers died tragically as well, พี่ truth น้อง be told. พี่ชายของฉันก็ตายหนักเหมือนกันใช่อันนี้ก็คือเป็นชื่อคลิปเลยฮะชื่อปกไลฟ์ครั้งนี้ It was 1868, and me and my Mình older brothers đi were pulling a 1868 tidy profit running cattle into Juarez, ตอนนั้น Mexico. ไปที่เม็กซิโก One night after my brothers retired for the evening, เรา I found a little poker game in a เล่น cantina with a เล่น couple โป๊ of กเกอร์ cowboys.
กับพวกคาวบอย and I just couldn't lose. และฉันแพ้ไม่ I ได้ even won an old Spanish coin that had to be 100 years old. ฉันชนะและได้เหรียญเก่ามา I was mighty pleased with myself the next morning as my brothers and I rode for หลัง Texas. จากวันต่อมาที่ But ฉัน before กับ we พี่ชาย crossed ก็ the border, those cowboys ขณะ caught ที่ up กำลัง with us. ผ่านช่องหิน It พว was กนั้นก็ Johnny มา Ringo, มี Roscoe จอห์น Bob นี่ Bryant, and โก้ another asshole บ๊อบ named Jim. แล้วอีกคนห They นึ่งชื่อเจ wanted ม their ส์ money back and เขาต้อง everything การ else we had, เงินและก็ขอ including ทุก our อย่าง lives. และ As แน่ those นอน boys ไม่เอา didn't ชีวิต want กลับ us ไปด้วย coming for them later. Bob put that old บ๊อบ Spanish coin in my เอา mouth เหรีย and ญ said, เข้าในปากแล้ว I บอกว่า won't have it said that I left you with nothing, boy. ฉันจะไม่ให้นายไปตัวเปล่าแน่ไอ้หนู Well, those horses bolted, and there we hung as those bastards rode และจาก away. ม้าวิ่งออกไป The branch finally snapped under the weight of the three of us. แต่ But เรื่ being my older สาม brothers คน were อ่ะมัน bigger หนั and ก heavier. กิ่งไม้ไปเลยนะ They were already dead. แต่พวกเขาอ่ะตัวหนัก And กว่า right ฉัน then, I พวกเขาเลย swore to ตายก่อน myself that I would avenge ฉันเลย them. สาบานจะล้างแค้นพวกมันให้หมด Ringo, you know about. ลิงโก้รู้ไปแล้ว But Bob eluded me บ๊อบ until I heard he was riding with the Wild Bunch. ฉันรู้ว่ามันไปที่วายบันเชี่ยแม่งเป็นการปล้นรถไฟ เดี๋ยวผมจบชัปเตอร์นี้แล้วเดี๋ยวก็จะไปพักผ่อนและมาถือว่าเป็นชัปเตอร์สุดท้ายของ EP นี้เจอกันอีกทีน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าเลยนะสำหรับผู้ที่มาดูในวันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้ EP พรุ่งนี้ไม่มีนะเจอกันอาทิตย์หน้าเลยมาต่อที่การปล้น I'd been on their trail for months, ever since they left their hideout in the Bighorn Mountains. มันมาปล้นที่ภูเขาเชสเดอะไว Led บั by น Butch Cassidy. They were a loose association of outlaws who robbed banks and trains from Colorado to Montana. Among them was the Sundance Kid, หนึ่งในนั้นก็คือ and ซันได that คิด murderous hombre I was tracking, That guy- Roscoe Bob Bryant. และก็ไอ้ You ฆาต were ก part of ร that giant Pinkerton Roscoe posse Bob after the Wild Bunch? No, ไปที่บอยบันเลย boy. เหรอไม่ A circus like that would have slowed me down. ฉัน Besides, ไม่ร่วม I กลุ่มกับ wanted ไอ้ฆา Bryant ตกรสัตว์ all นั่น to หรอก myself. เพราะงั้นฉันเลยเข้าไปคน I เดียว heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. They blew the bridge with the Man, intention of laban. forcing the train to stop. เพื่อให้สะพานหยุดให้รถไฟหยุด Well, I assumed the Wild Bunch was likely in the still intact part of the train high above. I was determined to make that sumbitch Bob pay for what he did to my ฉันต้อง brothers. ให้มันละฉันต้องให้บ๊อบมาชดใช้ที่ทำร้ายพี่ชายของฉันไปเฮ้ยเนี่ยโอ้โหสัตว์ต่อหน้าต่อตากูเลยถ้ากูไม่วิ่งออกมานะเมื่อกี้นี้พักผ่อนเยอะๆขอบคุณมาก I found the device they used to blow the tracks, so I knew I was headed in the right direction. ฉันเจออะไรนะเครื่องกดระเบิดฉันเลยรู้ว่าฉันมาถูกที่แล้วล่ะ My ears are still ringing from blowing up that bridge. What'd you say? I can't hear a goddamn. Well, I made my way off unscathed and came upon a few members of the gang and had no choice but to dispatch โอ้ย them. เหี้ย From there, I had to negotiate an even more precarious route. But first, I would need to get my ass out of there. ฉันต้องเอาย้ายก้นออกจากที่นั่นก่อน I jumped from the frying pan into the fire as the train was clearly fixing to fall. I had found the gang, but in order to find old Bob, I needed to fight my way forward past a whole passel of desperados. เฮ้ย Outside, inside, any way I could, I made my way towards my prey. Well, what about the passengers? แล้วสำหรับ It ผู้โด was ยสาร mostly ล่ะ a freight train, as I recall. Huh? There were no passengers aboard that day. มันเป็นแค่แบบรถไฟสำหรับคนของก็เลยไม่มีแบบพวกแบบผู้โดยสารในวันนั้นนะฮะโอเค
As I mentioned before, I am not fond of heights. ฉัน But I was too ฉันไม่ถูก busy กับความสูง dodging bullets to worry about falling to my death. ฉันห่วงแต่หลบกระสุนฉันเลยไม่ห่วงว่าฉันจะหล่นลงไปตายOdds were I was likely to die that day anyway. ยังไง So เนี่ย I was ฉันก็จะตายวัน determined นั้น to อยู่ take แล้ว down as many of those bastards as I could. ก็เลยแบบจะเอาชีวิตไอ้พวกเกี้ยเนี่ยไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ Come out, you yellow bastard! ปืนนี่มันเป็นปืนถ้าเทียบกับสมัยนี้มันก็เหมือนแบบปืนที่มันยิงปุ๊บไวๆเกือบตกใช่เดี๋ยวนะทางไหนต่อวะไม่ใช่อย่างนี้ตรงนี้ At times it was like shooting ducks in a shooting gallery. The only difference is these damn ducks shot back. ขาดจริงๆเลยเพราะตะกี้ตะแก่พูดประมาณว่าแบบแม่งยิงกูยังก็ยิงเป็ดนี่ยิงเป็ดมาทำอาหารเลยอะไรประมาณนี้อ๋อปีน I kept hoping the law would show up and give me a You hand. mean like that giant Pinkerton posse that I read about? เออ Did they come riding in, guns Well, how about it, ablazing to mate? help? มาช่วยยิงหน่อยไหมทีนี้ก็จะพูดถึงที่ว่าทำไมที่กลุ่มเนี้ยที่ตะวายมาพูดถึงโอ้ยร้อนเปิดแอร์แป๊บนึงGrand Process ประธาน Bly Bunch Help? From ช่วย the เหรอ Pinkertons? จากปิงเกอร์ตันนะ No, ไม่ son. ไอ้หนู I had to fight the wild bunch all by my lonesome. คืองี้คุณสู้กับ Y Bunch เองคนเดียว Who the hell is that? Take cover! Retreat! เหลืออยู่นะ87ละโอเค He's killing everybody! เฮ้ย They'll kill us all! Run! มีตัวไงฮะโอเคเฮ้ยไอ้ห่าตบเพื่อนแม่งยืมบังโอ้ตายท่าสวยนี่ใช่ My guess is those dime novels didn't portray this as it happened, did they? Only a few stragglers were left. I had to cut them down pronto if I was going to stay on old Bob's trail. ปืนกลไม่รู้ว่ายิงโดนขาคนจะตายยังไงอันนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะตีรู้ไหมไอ้ปืนแบบเนี้ยถ้ายิงโดนขาทีนึงเนี่ยก็เกือบตายใช่ไหมอันนี้นะเฮ้ย what อ๋อไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายโอเคไม่ตายอย่างพิการอ๋อแต่ละไม่น่าละไหนแล้วลูกโอ้ยเชี่ยOnce I silenced all those guns, I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. But the only survivor who welcomed me was George Flat-Nose Curry. Who is he? คนมาต้อนรับคือ The fastest gun in the gang. คนที่ยิงเร็วที่ Right สุด after Sundance, I mean. แบบ And Kid Curry. And maybe Elsie Lay. คือแบบมันเป็นปืนที่ Though ปืน some ที่ folks เร็วมาก might dispute that. อันนี้จิมมันชื่ออะไรสักอย่างเคอรี่เมื่อกี้นี้จะอ่านไม่ทัน
เพราะว่าไอ้เนี่ยยิงเร็วแค่ไหนกันเชียววะ On that very same day, Butch Cassidy and the Sundance Kid decided to leave the Wild Bunch behind ก็ทิ้ง and decamp บั for ไว South บันไว้ข้างหลัง America. แล้วก็ไปที่เซาท์อเมริกา They ended up living down there for many years, but I'm sure you already know all about that. ก็ไปย้ายอยู่ในจุดนั้นแล้วฉันก็ว่าพวกนายรู้อยู่ใช่ไหมว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นต่ออะไรประมาณนี้กี่โมงแล้ววะ4 ทุ่ม 24โอเคงั้นเดี๋ยวจบไว้เข้าด่านแล้วอ่านในเรื่องนิดหน่อยเพื่อแบบเป็นการเตรียมตัวสู่พาร์ทต่อไปในอาทิตย์หน้านิดนึงพาร์ทนี้ชื่อบ่าย3:30บ่าย1:30ถูกความตาย I tried to find Bob Bryant, but it was as if he had disappeared. Sometime later, I heard the Wild Bunch was back together. Kid Curry escaped from jail, and now he was running the whole shebang. So I took to their trail, as I was still in pursuit of my brother's killer and hoped that he was back with him. ฉันก็เลยล่าเขาต่อโดยหวังว่าแบบให้แบบอะไรนะเหมือนล้างแค้นอะเรื่องราวของที่มันทำกับพี่ชายของฉันไปก็วันนี้ขอบใจมากหมุนสักทีหนึ่งขอบใจมากครับไลฟ์ในวันนี้เรื่องราวครั้งต่อไปจะเป็นเช่นไรนะครับผมเขาจะได้ล่าคนที่เขาเนี่ยทำการฆ่าพี่ชายของไซรัสกรีฟได้หรือไม่ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามสัปดาห์หน้าหรือไม่ก็ถ้าไม่ใช่สัปดาห์หน้าก็เดี๋ยววันไหนว่างๆพิมพ์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาต่อยาวๆเลยจากวันนี้ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณมากจริงๆอย่าลืมก็ see you again tomorrow แม้จะไม่ได้ tomorrow แต่ก็พูดว่า tomorrow อยู่ดีนะครับผมอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะที่รักของฉันนะครับผมเพราะงั้นวันนี้สวัสดีจ้าเจอกันขอบใจมากที่มาดูวันนี้ขอบคุณมากจริงๆพักผ่อนเยอะๆนะครับขอบคุณมากซีบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย